้นทางของเราทุกคนอีกขั้นของระบบความปลอดภัยจาก Volvo ที่คิดค้นและออกแบบจากสิ่งรอบตัวคุณ Volvo มีระบบตรวจจับรถยนต์และคนเดินถนนพร้อมฟังก์ชันหยุดรถอัตโนมัติในสถานการณ์คับขันเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งใน Volvo S60 V60 XC60 และ S80 เพื่อความปลอดภัยของทุกชีวิตบนท้องถนนโมริกุลคูลฟิวชั่นคลอสติ้งรถนิยมชมชอบผับแอนด์รีสอร์ทไปกับโลกอันกว้างไกลแล้วขับไปบนเส้นทางฮาเลย์ดิวิสานกับทีไซเคิลมาเปิดตามาเปิดใจโลกใบนี้ยังมีสนับสนุนความคลาสสิกโดยรัสุริศสีพ่นซ่อมรถยนต์ไปสุดขอบฟ้าLove is but a song we sing. Fears that we will die. You can make the mountains ring, or make the angels cry. Though the bird is on. โชว์ตัวสักนิดนึงนะครับพี่ต้นอินเดียนของเรานะครับแล้วก็มีกลุ่มอินเดียนนะครับอยู่ทางขวามือผมนะครับมาแล้วครับขอเสียงปรบมือครับพี่ต้นอินเดียนมาครับพี่ต้นครับโอ้โหยืนยันว่าพวกเราแม้จะต่างกันไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาและสีผิวแต่ความรู้สึกความรักที่มีต่อกันและเหมือนกันนั้นพวกเรามีสายเลือดแห่งมนุษยชาติเหมือนกันเสพกันเลยครับความรักและสันติภาพณที่นี้ยิปซีแคมป์มิวสิกฮอลด็อกนะครับนี่คือชาวบ้านอีกท่านนึงครับWe are but a moment sunlight fading in the grayมาจากจังหวัดนนทบุรีครับ7คนครับจุดประสงค์การเดินทางมาเที่ยวกับเพื่อนครับโฟโต้ครับนาวีปี67ครับมีคันเดียวครับได้มาจากพ่อจอดทิ้งมา10ปีครับไม่ทิ้งครับผมไปขอมาทำครับรูปแบบงานครับโอเคครับฮิปปี้ดีครับผมชอบโอเคครับบรรยากาศหนาวอากาศดีครับเอ็นร้อยสิบครับฮอนด้า สามสี่ปีที่แล้วก็มีปัญหาบ้างรถเก่าพี่มันก็มีปัญหาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ซ่อมนู่นซ่อมนี่มันไม่จบสร้างมันมากับมือแล้วก็ผูกพันนะพี่ก็โอเคพี่สวยดีครับมันง่ายๆดีเป็นกันเองดีครับก็ใครอยากทำอะไรก็ทำเต็มที่มีงานแสดงมีศิลปะอะไรให้ดูหลายอย่างรถสวยๆอากาศเย็นๆนะตั้งใจมาเปิดแคมป์กินบรรยากาศชมบรรยากาศงานครับงานโอเคครับถูกใจชอบมากครับ Come on people now smile on your brother everybody get together ไอสุดหนาว ครับผมโตครับอภิการสุพรรณบุรีครับวันนี้มาก็ทั้งหมดก็เป็น10คนนะครับเนี่ยรวมสมาชิกผู้หญิงด้วยครับใช่ก็กะอยู่กันยาวยังงานเลิกครับบรรยากาศโอเคครับพี่ถ้ามีงานที่ไหนพวกเราก็จะไปกันถ้าพวกเราว่างนะก็ไปกันทุกงาน If you hear the song I sing ผมกรดครับมาจากสุพรรณครับตายสุพรรณเหมือนกันครับผมน็อตสุพรรณครับผมครับสวัสดีครับผมบ๊อบบี้นะครับมาจากสุราษฎร์ครับชื่อพลอยนะคะมาจากสุราษฎร์ค่ะครับผมมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่าเดินทางตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ27ครับเดินทางวันที่27ครับภาพข่าวมาจากพี่ชิวาแล้วก็พี่เสกครับตั้งใจมาร่วมงานนี้โดยเฉพาะครับเพราะว่าก็เป็นพี่น้องกับกลุ่มสุพรรณอยู่แล้วครับบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีมากงานใหญ่เหลือเกินครับยังเดินไม่ทั่วแต่ว่าก็มีพวกคลาสสิกมากันเยอะครับผมมองว่ารถอเมริกันเนี่ยเป็นสิ่งที่
ผมมองเรื่องการดีไซน์นะฮะในเรื่องรถเมกันเนี่ยจะดีไซน์ที่แบบได้แปลกไม่เหมือนใครในแต่ละปีผมเลยเล่นพวกนี้ฮะคลาสสิกก็หมายถึงว่ารถนี่ไม่น่าคืออายุน่าจะเกิน30ปีขึ้นไปนะครับผมว่าที่เขาเรียกกันว่าคลาสสิกครับผมก็ดูแล้วก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับสุพันบุรีค่าครับสุพันบุรีค่าครับเออผู้ชมครับงาน24 Music Camp 2013นะครับไม่ใช่งานโชว์รถใดๆครับแต่เป็นงานที่นำรถคันโปรดของคุณออกมาเดินทางนะครับคุณจะเห็นว่าภายในงานนั้นพบกับบรรยากาศตั้งแต่เรื่องของดนตรีมีดนตรีหลายรูปแบบกลุ่มคนที่นำสินค้าเข้ามาขายกันนะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับคุณอาจไม่ได้เอาเงินมาแลกสิ่งของกับเขาแต่คุณมีสิ่งของคุณเองอาจจะมาเป็นตกลงกันว่าคุณจะแลกอะไรกับเขานะครับนั่นคืออยู่ที่ความพอใจของคนซื้อและคนขายครับไม่จำเป็นต้องใช้เงินครับใช้สิ่งที่คุณมีอยู่แลกกันครับผมเสพคุณคุณเสพผมครับซึ่งกันและกันเจอกันแน่นอนครับเดี๋ยวคุณไปตามชมกันต่อกับงานทั่วๆบริเวณครับที่ผมรู้สึกดีเสมอนะครับในงานนี้นะครับผมเห็นคนจูงลูกจูงหลานมานะครับมีครอบครัวเข้ามานะครับมีการเห็นกิจกรรมของเด็กๆนะครับแล้วก็มาอยู่ร่วมกับพวกเรานะครับทำให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยสร้างงานที่สร้างสรรค์นะครับเราไม่ได้ทำลายสังคมนะครับและที่แน่นอนครับสำหรับเมเดย์เพลสอยู่แล้วนะครับต้องมีสิ่งดีๆมามอบแด่ชาวปากช่องนะครับในงาน24 Music Camp นะครับณเวลานี้นะครับณเวลานี้นะครับเราจะขอนะครับขอเทิดเกียรตินะครับสำหรับพ่อหลวงของเรานะครับโดยการได้รับการรับเชิญจากอาจารย์ช้างนะครับสิงห์สนามหลวงซึ่งเป็นคนที่เป็นโฆษกการของสมาคมว่าวไทยแห่งประเทศไทยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ช้างจะขับรถนะครับเทิดเกียรติทรงพระเจริญพ่อหลวงของเรานะครับโดยเป็นรถไฟครับโชว์ครับอาจารย์ช้างเชิญครับนี่ครับคันนี้มาแล้วครับนี่ฮะสวยงามนะครับสวยงามมากอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เราเอารถโบราณเอารถคลาสสิกนะครับมาอยู่บริเวณงานนี้นะครับนี่ฮะตรงพระเจริญนะครับในระหว่างนี้ที่รถคันนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่ในบริเวณงานผมขอให้ทุกท่านนะครับระลึกถึงพ่อหลวงของเรานะครับAn old cowboy went riding out one dark and windy day. Up on a ridge he rested as he went along. โอ้งดงามมากครับงดงามมากครับงดงามมากครับ
herd of red-eyed cows he saw plowing through the ragged sky. And up a cloudy draw, their brands were still on fire and their hooves were made of steel. Their horns were black and shiny and their hot breath he could feel. A bolt of fear went through him as they thundered through the sky. For he saw the riders coming hard and he heard their mournful cry. Yippee-i-oh,ตามใจ